สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำห่อหมกไข่ปลากันค่ะลองทำกันดูนะคะได้ความเข้มข้นของไข่ปลาเน้นๆแล้วก็กลิ่นปลาร้าหอมๆรับรองว่าเพื่อนๆต้องถูกใจแน่นอนค่ะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะเตรียมครกมานะคะไว้ตำพวกส่วนผสมพวกนี้ค่ะก็ใส่กระเทียมลงไป 4-5 เม็ดพริกประมาณ7เม็ดนะคะแล้วก็หอมแดงประมาณ 3-4 หัวค่ะเราก็จะหั่นหอมแดงให้ชิ้นเล็กลงหน่อยนะคะเพื่อสะดวกในการตำค่ะเราจะได้ตำง่ายๆนะคะปริมาณไม่ได้เยอะแบบนี้ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นขนาดเล็กเพื่อนๆก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะประหยัดเวลาลงได้ด้วยค่ะเราจะตำเครื่องแกงแค่พอหยาบๆนะคะประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะทีนี้เราก็มาใส่ส่วนผสมกันค่ะเราจะใช้เกลือนะคะประมาณ1ช้อนชาค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะน้ำปลาทิพรส1ช้อนชาไม่เต็มนะคะแค่นิดหน่อยพอค่ะแล้วก็สิ่งที่เราจะใช้แล้วก็ได้ความหอมก็คือน้ำปลาร้าตำมั่วนะคะเราจะใส่ลงไป1ทัพพีค่ะน้ำปลาร้าตำมั่วจะมีความสะอาดแล้วก็มีกลิ่นหอมสะอาดถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะเป็นเคล็ดลับความอร่อยของร้านดังเลยนะคะเพื่อนๆสามารถกดสั่งซื้อได้ที่แท็กสินค้าเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะอันนี้จะเป็นผงปรุงรสนะคะใส่ลงไป1ช้อนชาแล้วก็ตามด้วยผงชูรสนิดหน่อยค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะทีนี้เราก็ตำเบาๆคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะและผักที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็จะมีต้นหอมผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักค่ะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเรานำผักมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆผสมลงมาในพริกแกงได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดรวมกันนะคะสูตรทำพริกแกงหมกไข่ปลาของเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะได้ความหวานจากผักพวกนี้ค่ะผักจะมีความหวานโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มเลยค่ะสำหรับปริมาณผักที่เราจะใส่ก็ประมาณเพื่อนๆเห็นนี่เลยค่ะปริมาณก็จะเหมาะกับไข่ปลาของเราวันนี้นะคะซึ่งเป็นไข่ปลาดุกค่ะปริมาณน้ำหนัก300 กรัมหลังจากที่เราใส่ผักลงไปแล้วนะคะก็คลุกเคล้าผักและส่วนผสมทุกอย่างและพริกแกงให้เข้ากันค่ะทีนี้เรานำไข่ปลาดุกมาล้างน้ำกันค่ะโดยใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะนำไข่ลงไปล้างในน้ำเกลือจะทำให้ดับกลิ่นคาวได้ค่ะเนื่องจากปลาดุกเป็นปลาน้ำจืดนะคะก็จะมีกลิ่นคาวแรงหน่อยค่ะการที่เรานำมาล้างน้ำเกลือก็จะดับคาวได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะเดี๋ยวจะไปบวกกับพวกสมุนไพรต่างๆก็จะทำให้มีรสชาติที่ดียิ่งขึ้นค่ะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กรองผ่านกระชอนตาถี่นะคะล้างซ้ำหลายๆครั้งหน่อยค่ะทีนี้เราก็ได้ไข่ปลาดุกที่ไม่คาวแล้วค่ะใส่รวมลงในผักสมุนไพรของเราเลยนะคะใช้กรรไกรตัดถุงไข่หน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะได้คลุกเคล้าง่ายๆค่ะเราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะไปทำหมกไข่ปลาแต่ว่าวันนี้เราไม่มีใบตองค่ะก็เลยจะใช้แผ่นฟอยล์นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆมีใบตองก็แนะนำให้ห่อใบตองดีกว่าค่ะเพราะใบตองจะทำให้มีความหอมมากๆเลยค่ะการทำหมกไข่ปลาเพื่อนๆสามารถดัดแปลงทำเป็นไข่ปลาชนิดอื่นก็ได้นะคะเช่นไข่ปลายี่สกไข่ปลาจีนหรือว่าจะเป็นไข่ปลาตะเพียนก็ได้ค่ะรับรองว่าถ้าใส่ส่วนผสมตามสูตรนี้ทำออกมาแล้วอร่อยแน่นอนเลยค่ะสำหรับหมกไข่ปลาเพื่อนๆจะนำไปนึ่งก็ได้นะคะแต่วันนี้เราจะเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะใช้เวลาอบสักพักจนกว่าไข่ปลาเราจะสุกดีนะคะเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้ง2วิธีเลยค่ะไม่ว่าจะนึ่งหรือว่าจะเข้าอบหม้อทอดแบบเรานะคะแค่นี้เราก็จะได้หมกไข่ปลาร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วค่ะไข่เน้นๆเครื่องแน่นๆบวกกับกลิ่นน้ำปลาร้าหอมสุดๆเลยค่ะกลิ่นหอมฟุ้งไป3 บ้าน 8 บ้านเลยค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะคะรับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ